คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะว่าวางแผนยังไงให้สำเร็จตั้งแต่ก่อนเริ่มงานนะครับแล้วก็มาเจาะลึกเนาะในสิ่งที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับต้องบอกก่อนว่าการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคนที่ทำงานพวกการตลาดออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในด้านเอเจนซี่เนาะที่ต้องเจอกับลูกค้าอยู่ตลอดหรือคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เองนะครับรวมไปถึงการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งให้กับแผนกในบริษัทของเราเองก็ตามเนาะแต่ว่าวันนี้ที่จะเน้นเป็นเรื่องหลักเลยก็คือคนที่จะต้องวางแผนเนี่ยวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งให้กับลูกค้าเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในเอเจนซี่เองหรือฟรีแลนซ์เองก็ตามที่ต้องเจอลูกค้าบ่อยๆเนี่ยต้องมาคุยกับลูกค้านะการรับบรีฟต่างๆอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าการวางแผนเนี่ยมันเปรียบเสมือนทิศทางเนาะมันเข็มทิศอะที่เราให้เราทำงานออกมาแบบตอบโจทย์ให้กับลูกค้าเนาะโดยที่เราไม่หลงทางทำตามแผนว่างั้นเถอะแล้วก็ดำเนินทิศทางไปตามที่เรากำหนดตามแผนไว้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่เนี้ยก็คือมันมาจากการวางแผนส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องมาเจาะลึกด้วยในสิ่งที่บางทีลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกตั้งแต่แรกหรือบอกแต่ว่าไม่ได้บอกทั้งหมดเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้บอกแต่ความเป็นจริงแล้วลูกค้าต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับโดยบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยทางแบงก์เองเนี่ยทาง Digital Break Time เองก็ได้นำเสนอและวางแผนพวก Digital Marketing อะไรเป็นเรื่องที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาบอกสิ่งที่ต้องคุยกันก่อนเนาะก่อนที่จะเริ่มวางแผนรวมไปถึงบางสิ่งบางอย่างที่แบงก์บอกไปว่าเฮ้ยลูกค้าอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆนะครับแต่เราก็ต้องแปลงสารนะใช้คำว่าแปลงสารที่ลูกค้าไม่ได้บอกเราตรงๆนี่แหละวัฒนภาษาต่างๆอะไรพวกเนี้ยให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับอันดับแรกเลยคือ1ต้องค้นหาเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะครับแต่ว่าบางทีลูกค้าเนี่ยไม่ได้บอกเราตรงๆข้อแรกเลยเรามาถึงเข้าข้อแรกเลยอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราต้องทำเป็นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะวางแผนนะคือการพูดคุยแล้วการรับบรีฟคือต้องรับก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นน่ะเขาต้องการอะไรบ้างแน่นอนว่าการสนทนาการพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะมีการเล่าเรื่องหลายอย่างหลายประเด็นรวมๆกันเนาะหรือบางอย่างอาจจะมีแค่ KPI อย่างเดียวก็ได้หรืออย่างเงี้ยเราต้องมาดูว่า KPI ที่ลูกค้าบอกอาจจะไม่ใช่ KPI ที่แท้จริงก็ได้หรือสิ่งที่ต้องการลูกค้าต้องการบอกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจริงๆก็ได้เช่นอันนี้เรายกตัวอย่างนะที่เราแบบเคยเจอแล้วก็แบบพูดมาจริงๆนะครับลูกค้าแบบเคยเจอเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยนี่อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ยอดไลค์เยอะๆอยากให้คนเห็นเยอะๆคนติดตามเพิ่มขึ้นมากๆเฮ้ยเราว่าคนที่เคยเจอลูกค้าที่พูดแบบเนี้ยมีไม่มากก็น้อยเรารู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างต้องการยอดไลค์ยอดวิวให้พุ่งกระฉูดต้องการคนติดตามเยอะๆเพื่อให้แบรนด์มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรพวกเนี้ยก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยกันแหละนั่งจับเข่าคุยเลยว่าสิ่งที่ลูกค้าแจ้งมานั้นน่ะมันสามารถทำได้นะเป็น KPI ได้ด้วยKPI ที่ดีมากเป็นพวก KPI awareness โดยทั่วไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากทำจริงหรือเปล่าต้องพูดกันลองคุยกันดีๆนะครับแท้จริงแล้วลูกค้าอาจจะอยากได้แบรนดิ้งที่ดีก็ได้เห็นไหมเพราะว่าบางทีการที่ได้ยอดไลค์คนเห็นติดตามเยอะขึ้นหรือคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆอะไรพวกเนี้ยนะมันคือเป็นเรื่องของแบรนดิ้งด้วยส่วนหนึ่งเลยอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะเพราะว่าการมีแบรนดิ้งที่ดีเนี่ยมันจะตอบโจทย์ในแง่ของชื่อเสียงในด้านบวกนะครับแล้วก็คนไลค์หรือคนเห็นอะไรพวกเนี้ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมากขึ้นตามเป็นเรื่องปกติเลยเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะก็คนติดเขาเรียกคนติดตามเพิ่มขึ้นแบบอัตโนมัติแน่นอนว่าดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งหมดก็ได้คือได้ยอดไลค์ได้คนเห็นเยอะๆคนติดตามเพิ่มขึ้นมาดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยช่วยได้แน่ๆแต่ถ้าคุยไปคุยมาแล้วสิ่งที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ยอดไลค์คนเห็นเยอะคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะแต่แท้จริงแล้วพี่อยากได้แบรนดิ้งหรือเปล่าแบรนด์นี้คือทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นทำให้ภาพลักษณ์เข้าถึงง่ายขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นด้านนี้ปุ๊บก็แนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยทำแบรนดิ้งจะดีกว่าไหมหรือทำควบคู่กันไปด้วยอาจจะดีกว่าก็ได้เห็นปะมันกลายเป็นว่าการแค่ลูกค้ามาอยากได้ยอดไลค์อยากให้คนเห็นคนติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะยิงแอดแบบเพิ่ม follower นะเพิ่มไลค์เพิ่ม engagement อย่างเดียวแหละมันจะมองว่าเฮ้ยคุยกันแล้วลูกค้าไม่ใช่ละอันนี้พี่อยากได้แบรนดิ้งนะอยากให้คนเมนชั่นพี่ในแง่ที่ดีขึ้นคนติดตามแบบออร์แกนิกอย่างเงี้ย
แอดเนี่ยมันอาจจะแบบช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าแบรนดิ้งเนี่ยมันจะเหมาะกับโจทย์พี่มากกว่าจริงๆพี่ควรอาจจะต้องทำแบรนดิ้งเห็นปะตรงนี้กลายเป็นว่าลูกค้าเข้ามาอย่างหนึ่งแต่ลูกค้าจริงๆแล้วอาจจะอยากได้แบรนดิ้งก็ได้อันนี้เป็นแบบลองดูเป็นอันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่แบงค์เคยเจอเนาะเคสต่อไปก็มีเหมือนกันก็คืออยากได้รูปแบบโฆษณาเหมือนแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาทำกันส่วนตัวอันนี้ก็เจอเหมือนกันก็คือลูกค้าติดต่อมาเหมือนกันอยากทำโฆษณาที่เห็นในแบบโซเชียลมีเดียเนาะก็คือเช่นโฆษณาแบบ CPaaS นะครับที่เป็นแคตตาล็อกที่แบบว่าเข้าไปปุ๊บมีแคตตาล็อกเชื่อมต่อจาก Shopee หรือต่อจาก Lazada กดไปแล้วไปซื้อที่ Shopee หรือกดที่ Lazada ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบมาปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยเราก็เลยถามกับว่าทำไมถึงอยากได้โฆษณารูปแบบนี้คือเราทำตัวเหมือนเขาเรียกเหมือนเป็นหมอเนาะเหมือนเป็นหมอจริงๆคือเราไม่ได้เป็นหมอคือมาปุ๊บว่าลูกค้าแบบสมมติอยากฉีดโบถ้าปกติอาจจะแบบฉีดโบไปให้เลยถ้าของเราอย่างเงี้ยมาปุ๊บอยากทำโฆษณา CPaaS เราทำให้ได้เลยไหมก็ทำได้นะมันไม่ได้ยากใช่ไหมแต่ว่าเราก็ถามก่อนว่าทำไมถึงอยากทำโฆษณาแบบ CPaaS เราถ้าเป็นคุณหมอที่แบบเราบอกทำไมถึงอยากฉีดโบท็อกซ์ล่ะฉีดโบท็อกซ์แล้วตรงนี้มันเป็นเรื่องริ้วรอยใช่ไหมโอเคมันก็แมทช์มันก็ตอบได้ใช่ปะแต่ถ้าลูกค้ามากังวลเรื่องของอย่างอื่นที่ไม่ใช่ริ้วรอยที่มันไม่ได้อยู่บนพวกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเครื่องมืออื่นที่ตอบโจทย์มากกว่าถูกปะมันก็กลับกันตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลยเราก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงอยากได้โฆษณาแบบ CPaaS ทำไมถึงแบบอยากได้แบบนี้เขาแคปมาเลยอยากได้โฆษณาแบบนี้ทำได้ไหมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ลูกค้าเนี่ยก็ตอบได้ว่าเห็นแบรนด์ใหญ่ทำแล้วก็เขาอยากทำบ้างอันนี้ก็คือมันไม่ได้แบบว่ามีเหตุผลที่รองรับแบบชัดเจนประกอบบางคนบอกว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะคุณแบงค์เขาอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องบอกเงื่อนไขนะต้องบอกเงื่อนไขว่าถ้าคุณอยากได้อย่างเงี้ยจริงๆมันมีเงื่อนไขที่ต้องอะไรแลกมาได้แลกมาที่ในการทำโฆษณาแบบนี้ข้อจำกัดการทำโฆษณาแบบ CPaaS มีอะไรบ้าง raw ads ที่ได้มาเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยคือลูกค้าแบบมาปุ๊บมาคุยแบงนั่งจับเขาคุยแล้วว่า raw ads ที่คุณเคยทำอะไรเงี้ยอาจจะต่ำกว่าที่คุณโฆษณาบนShopee Ad Lazada Ad หรือ TikTok Ad ที่เป็น GMV Max เสียอีกอะไรพวกเนี้ยเนาะเพราะว่าการโฆษณาแบบออฟแพลตฟอร์มก็คือออกไปข้างนอกแพลตฟอร์มอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยการที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยโอกาสมันก็จะต่ำกว่ามันจะเด่นในเรื่องของด้าน awareness มากกว่าด้าน add to cart อะไรพวกนี้มากกว่าที่จะแบบซื้อเพื่อให้ได้ raw ads เยอะๆละมันจะความคุ้มค่ามันจะต่ำเนาะพูดง่ายคือหาลูกค้าใหม่อะไรเงี้ยก็เลยตรงเนี้ยเราคุยเหมือนกันนั่งคุยแล้วพอไปมาปุ๊บลูกค้ากลายเป็นว่ายังไม่พร้อมทำโฆษณารูปแบบนี้ก็แบบไม่ทำละอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยเงื่อนไขของความคุ้มค่าเห็นปะมันมาแล้วถ้าอย่างที่แบงค์บอกไปถ้าเรารับทำเองได้สมมติว่าเราบอกว่าเราอยากได้ตังค์ก็รับทำได้ไหมทำได้นะแต่ลูกค้าก็จะอยู่กับเราไม่นานเพราะว่ามันทำแล้วผลลัพธ์มันคืออะไรถูกปะผลลัพธ์คุณแบงค์ไม่เห็นบอกเลยว่าเราแอดมันจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแต่นี้เราบอกตั้งแต่แรกเราก็พูดกันตรงๆแบบมีความเราก็ซื่อสัตย์นะว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเราแอดโดยปกติมันไม่ได้ดีไปกว่าShopee Ad Lazada Ad หรอกนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณทำคุณอาจต้องเผื่อใจไว้นิดนึงรีเทิร์นที่กลับมาได้อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นยังไม่พอมีเคสอีกมีเคสที่3อันนี้ยกตัวอย่างเคสที่3คืออยากทำคอนเทนต์ SEO เนาะแต่รอไม่ได้6เดือนมันนานไปอันนี้อย่างที่ใครๆรู้นะครับว่าการทำ SEO เนาะโดยเฉพาะเรื่องของคอนเทนต์ SEO นั้นน่ะจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีการทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยๆนี่คือ6เดือนนะขึ้นไปอะไรเงี้ยคือลูกค้าอยากทำไหมอยากทำแต่ด้วยข้อจำกัดในรูปแบบเนี่ยทำให้ลูกค้านั้นนะค่อนข้างลังเลแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจแต่ว่าการทำโฆษณาบนก็คือพอลูกค้าแบบลังเลแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำ SEO เพราะมันนานเกินไปมัน6เดือนใช่ปะแต่ลูกค้าก็ลง invest ลงเกี่ยวกับพวกโฆษณาบนโซเชียลมีเดียนะที่ได้ lead มากกว่าได้ lead อย่างรวดเร็วพร้อมอะไรอย่างนี้เลยเนาะเราก็เลยเสนอไปว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็เริ่มต้นคอนเทนต์SEO ไปก่อนได้เลยเนาะแล้วก็ทำ Google Ad ที่เป็นเน้น Search ไปพร้อมๆกันก่อนไหมเพื่อปิดจุดบอดเนาะการทำคอนเทนต์ SEO ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอสมมุติว่าคนอาจจะยังแบบลูกค้าจะยังไม่เคยทำ Google Ad SEO มาก่อนอะไรโทษทียังไม่เคยทำ Google Ad มาด้วยอะไรเงี้ยถ้าเรานำเสนอไปเนี่ยทำไปพร้อมๆกันสิเพื่อให้ได้ lead กลับมาตรงนี้เหมือนกันเนาะพอได้เริ่มทำจริงๆอะไรเงี้ยก็มีการวัดผลอย่างชัดเจนเนาะแยกฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งที่เป็นเพจเซิร์ชที่ส่วนที่เป็น Google Ad เนาะกับ Organic Search ค่อนข้างแบบชัดเจนเวลาเราทำอะไรเงี้ยสมมติว่าลูกค้าเราก็ทำทั้งคู่เนาะ
ได้ lead ในช่วงแรกผ่านมาทางเขาเรียกว่าผ่านทางเพจ search ทาง search ของ Google Ads เนี่ยคือช่วงแรกมันก็เกณฑ์ได้เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นแอดมันคือโฆษณาใช่ไหมพอมันเป็นโฆษณาปุ๊บมันก็เห็นผลนะตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นผลนะตอนนั้นโอเคมันก็ได้ lead มาประมาณหนึ่งแล้วกันแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปนานๆขึ้นปุ๊บเนี่ยOrganic Search เนี่ยมันก็ทำงานดีแล้วก็ติดอันดับมากขึ้นก็วัดผลแบบผ่านเครื่องมือแบบง่ายๆเลยก็คือ Google Search Console อะไรพวกเนี้ยก็จะเห็นว่าแล้ววัดผลใน GA4 Google Analytics ก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ย Organic เนี่ยมันก็โตขึ้นเรื่อยๆจนแม้กระทั่งผ่านไป6เดือน1ปี2ปีแล้วตอนนี้กลายเป็นว่า Organic Search เนี่ยเติบโตทะลุเขาเรียกทราฟฟิกที่ได้มาแล้วก็จำนวน lead จำนวน conversion ที่ได้มาจากทางพาร์ทของ Organic Search เนี่ยมากกว่าเพจ Search แล้วSearch ของ Google Ads ที่จ่ายเงินทุกเดือนอีกเพราะว่าเขาจ่ายเงินเขาก็จ่ายเงินเท่ากันนะทุกเดือนอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างเยอะบ้างเลยแต่ Organic เนี่ยพอมันทำไปมากขึ้นคอนเทนต์มันจำนวนมากขึ้นปุ๊บเนี่ยบางคอนเทนต์ก็คือโอเคหน้าแรกขึ้นมาบางคอนเทนต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ติดหน้าแรกนะตอนนั้นแล้วพอไปมาปุ๊บเวลาก็อยู่ข้างเราถ้าเรายิ่งทำแบบสม่ำเสมอปุ๊บมันก็ดันมาให้อยู่หน้าแรกได้ซิงก์กันทุกอย่างไปด้วยกันพิลล่าคอนเทนต์มันไปด้วยกันมันก็ช่วยทำให้ออร์แกนิกมันเติบโตขึ้นได้เหมือนกันตรงนี้ครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจเนาะกลายเป็นว่าทำควบคู่กันโดยที่ไม่มีการหยุดทั้งคู่เลยเพราะว่าช่วยกันหาลูกค้าใหม่ทั้งคู่เนาะช่วยกันหาลูกค้าอันนึงเป็น direct เป็นเพจเซิร์ชที่เป็นมาจาก Google Ads อันนี้คือแบบใช้คีย์เวิร์ดที่ขายของเลยโดยตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นcontent SEO หรือ SEO ทั่วไปเนี่ยใช้คำแวดล้อมที่เป็น long tail มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตอนนี้ก็คือมันมีพ่วงไปกับพวก AEO เข้าไปด้วยมันก็ดึงจากหน้าเว็บเราไปนะไปตอบอะไรอย่างเงี้ยครับGoogleพวก AI Gemini อะไรพวกนี้แล้วก็ ChatGPT ก็ดึงข้อมูลเราไปตอบหรือ branding เราไปตอบก็มันก็เป็นเห็นผลตรงนี้มาเหมือนกันทั้งคู่เนาะอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เห็นได้ว่าแท้จริงแล้วบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้สื่อสารความต้องการที่แท้จริงออกมาในครั้งแรกที่เราคุยกันเนาะพอแต่เราต่างหากเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค้นหาหน้าที่เป็นหน้าที่ค้นหาความต้องการที่แท้จริงนั้นน่ะของลูกค้านะครับด้วยการสอบถามเพิ่มเติมหรือลงมือทำอย่างถูกวิธีเพื่อให้ได้เป้าหมายที่แท้จริงนั่นเองเนาะต่อมาข้อที่2ก็คือการวางแผนด้วยการหาสินค้า Hero Product เนาะรวมถึงสอบถามโครงสร้างพวกราคาสินค้าและกำไรถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะใช้คำนี้การสอบถามพวกเรื่องของ Hero Product นะสินค้าขายดีอะไรพวกนี้ครับทำให้คนที่ทำงานเรื่องของนักการตลาดเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าสินค้าที่ขายดีมักจะเป็นสินค้าที่ขายได้ง่ายยิ่งใช้เงินโฆษณาร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้ขายดีมากขึ้นอีกโดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากขนาดนั้นนะไม่ต้องใช้เงินเพียงเล็กน้อยทำให้ยิ่งขายดีขึ้นไปอีกเนาะต่างจากสินค้าที่ขายได้ยากขายได้น้อยอะไรอย่างนี้แล้วเพราะสินค้าที่ขายได้ยากต่อให้เราลงเงินโฆษณาที่มากขึ้นอะไรการที่ได้ GMV มาหรือ revenue เนี่ย ROAS อะไรที่ได้มาเนี่ยความคุ้มค่าอาจจะไม่เท่าสินค้าที่ขายดีนะครับง่ายๆเลยก็อย่างที่บอกคือลองสอบถามลูกค้าโดยตรงเลยว่าจัดลำดับมาเลยมาคุยกันว่าสินค้าไหนของพี่แบบขายดี generate รายได้ให้เยอะสุดอะไรเงี้ยจำนวนยูนิตเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราทำให้เราแบ่งงบง่ายขึ้นเนาะเมื่อทำโฆษณาไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่ารูปแบบสินค้าไหนที่ขายดีนะครับขายง่าย ROAS สูงด้วยอันนี้ก็คือเวลาสมมติเราทำไปแล้วลูกค้าอย่างที่ลูกค้าบอกมาสินค้า A B C ขายดีเนาะแต่พอทำไปทำมาทำจริงปุ๊บโอเคสินค้า B อาจจะขายดีกว่าสินค้า A เล็กน้อยอะไรเงี้ยมันจะเห็นตัวเลขตรงนี้เหมือนกันนะอันนั้นก็คือสินค้าที่ขายดีเหมือนกันก็สามารถนำมาจัดลำดับได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของโครงสร้างราคาแล้วก็กำไรนะครับในบางที่หรือบางบริษัทอะไรพวกนี้บางบริษัทก็ถือว่าเป็นความลับเนาะก็อาจจะไม่ได้บอกเราทั้งหมดหรอกแต่ถ้าเราทราบโครงสร้างราคาหรือสินค้ากำไรได้เนี่ยนักการตลาดก็จะทราบว่าเม็ดเงินที่ใช้ทำโฆษณาในแต่ละสินค้านั้นน่ะคุ้มทุนมากน้อยแค่ไหนเนาะบางสินค้านั้นน่ะเงินในการทำโฆษณามันมีไม่เยอะหรอกเราต้องจัดงบให้ได้ตามสัดส่วนตามที่เราตกลงกับลูกค้าได้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วครับน้อยที่แล้วก็น้อยบริษัทที่จะบอกเนาะที่บอกว่าโครงสร้างราคาของสินค้ามันยังไงกำไรเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้าใจได้อันนี้เราเรื่องที่เข้าใจได้เนาะส่วนเรื่องงบของสัดส่วนการลงแต่ละสินค้าเนี่ยก็มักจะจบเรื่องของการเนี่ยจัดเรียงตามยอดขายมากกว่ากลายเป็นว่าเงินมันอาจจะไปเรียงตามยอดขายมากกว่าตามโครงสร้างกำไรอันนี้เราก็เข้าใจนะขึ้นอยู่ว่าลูกค้าก็จะบอกได้มากแค่ไหนบางที่อาจจะโอเคเป็นความลับบางที่อาจจะบอกได้ระดับหนึ่งโอเคเราก็ลองดูอย่างนี้เนาะ
ต่อมาก็คือค้นหาว่าลูกค้าคือใครแล้วก็ตัดสินใจซื้อยังไงกันแน่เนาะตรงนี้เป็นเรื่องของเขาเรียกว่า targeting audience นะแล้วก็เป็นเรื่องของ customer journey นั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของ demographic เรื่องเพศหรืออายุอะไรขนาดนี้เนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรจะหานั่นก็คือพวก pain point หรือจุดเขาเรียกจุดที่ลูกค้าเนี่ยต้องการจะซื้อสินค้าเราเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ถึงอยากซื้อสินค้าเราตรงนี้ต่างหากเนาะถ้าว่าทำไมเขาต้องซื้อสินค้าจากเราแล้วสินค้าของเราเนี่ยแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างเนาะเมื่อเราเนี่ยเจอเพนและของคนที่จะซื้อสินค้าแล้วค่อยมาดูตามเดโมกราฟิกที่หลังก็ยังทันนะครับตรงเนี้ยก็เรียกว่ามันก็จะวางแผนในเรื่องของ customer journey ขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับต่อมาเนาะก็คือเป็นเรื่องของเมื่อกี้เราเรื่องของพูดถึง targeting audience ไปแล้วอย่างที่เราบอกไปแล้วต่อมาก็คือเรื่องของ pain ไปแล้วเนาะต่อ pain point ไปแล้วต่อมาเป็นเรื่องของ customer journey นะครับว่าการที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเนี่ยตัดสินใจจากอะไรเนาะตัดสินใจง่ายหรือยากกันแน่เนาะถ้าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงแล้วต้องทักแชทแล้วก็นานมากเลยกว่าจะซื้ออะไรพวกเนี้ยการทำการตลาดจะต้องสอดคล้องไปด้วยเช่นการทำ Google Ads ที่เป็น Search หรือการทำ SEO ทำรีวิวต่างๆจ้างไมโครอินฟูอะไรพวกเนี้ยครับเพื่อให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมีปรากฏไปทั่วเนาะเมื่อเห็นแล้วมีการค้นหาได้ค้นหาปุ๊บโอเคอาจจะมาอ่านในบล็อกของเราอ่านในบล็อกของอินฟลูเอนเซอร์หรืออ่านแบบเจอคลิปสั้นของไมโครอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าเขาต้องเปรียบเทียบกันใช่ไหมคือต้องมาหาข้อมูลก่อนว่าดีหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้เวลานานซื้อมันไม่ใช่แบบว่าทักแชทปุ๊บซื้อปั๊บโอนปุ๊บสินค้าประเภทนี้คือเป็นเขาเรียก customer journey มันยาวใช่ปะมันไม่ใช่แบบว่าสั้นๆมาปุ๊บทักปุ๊บซื้อเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูกันพวกนี้มันก็ต้องทำ journey ให้มันสอดคล้องกันเนาะพวกการตลาดก็ต้องสอดคล้องกันไปด้วยแต่ถ้ากลับกันเนาะสินค้าที่เป็นเขาเรียกต้องซื้ออย่างรวดเร็วคิดไม่นานตัดสินใจแบบด่วนๆอะไรเงี้ยเน้นเรื่องของ awareness ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเนาะทำให้คนจดจำสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็ตอบโจทย์ customer journey ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับตรงนี้นะต่อมาข้อที่4นะครับก็คือการวางแผนเนี่ยก็คือ KPI เนี่ยควรอยู่กับความเป็นจริงนะครับคือคาดหวังได้แต่ว่าให้คาดหวังสูงมากเนี่ยก็อาจจะยังอาจจะต้องยังก่อนอะไรเงี้ยครับการทำ KPI เนี่ยสำหรับเรื่องของ performance marketing ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้ว KPI ในการทำโฆษณาอะไรพวกนี้ครับแต่ละรูปแบบมีความแตกต่างกันออกไปรวมไปถึงการเรียกแต่ละประเภทของธุรกิจด้วยดังนั้นเนี่ยการทำโฆษณาเรียกหลากหลายธุรกิจหลากหลายเครื่องมือเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบอย่างมากเนาะของคนที่ทำงานพวกเอเจนซี่มาเนี่ยเพราะว่าเราจะรู้เรื่องของเบนช์มาร์กว่าค่ากลางค่าเฉลี่ยการทำโฆษณา KPI อะไรพวกเนี้ยครับแต่ละเครื่องมืออะไรพวกนี้แต่ละธุรกิจเป็นยังไงมันอยู่ที่จุดตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยการวาง KPI เนี่ยควรอธิบายกับลูกค้าค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ได้จากไหนธุรกิจที่ใกล้เคียงกันกับลูกค้าเราหรือเปล่าแน่นอนว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องการแบบท้าทายสมมติว่าเราต้องการแบบความท้าทายการกับปรับ KPI ให้สูงขึ้นเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับก็คือมันได้ท้าทายตัวเองนะโอเคก็อาจจะต้องบอกลูกค้าว่าปกติแล้วค่าเบนช์มาร์กมันเท่านี้นะโอเคอันนี้มันปรับให้มัน KPI มันสูงขึ้นเพราะว่าจะได้ชาเลนจ์เราแล้วก็เป็นผลดีต่อลูกค้าด้วยได้ KPI ที่มากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าลูกค้ามีความคาดหวังที่สูงมากต้องการ KPI ที่ยื่นมาแล้วว่าเรารู้สึกว่าโอ้ยอันนี้พี่มันดูเยอะไปมันดูสูงไปเราไม่น่าจะทำได้หรือแบบรู้สึกว่ามันโอเวอร์เกินไปอะไรเกินความสามารถมากเกินไปอันนี้ก็พูดกันตรงๆคุยกันได้เลยว่าจำเป็นอย่างมากที่ต้องคุยกับลูกค้าดีๆนะครับคุยกันตรงๆว่าเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าการตั้ง KPI เนี่ยมันจะควรอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงในระดับหนึ่งนะครับอีกนิดนึงละกันเรื่องของระยะเวลาแล้วเรียกว่า time frame อะไรพวกนี้ครับการทำโฆษณาหลายรูปแบบมักจะเห็นผลที่เรียกว่าทันทีนะโดยปกติการทำโฆษณาเนี่ยเราจ่ายเงินปุ๊บผลลัพธ์มันโชว์ปุ๊บแอดมาปุ๊บอะไรพวกนี้เห็นผลลัพธ์ค่อนข้างที่รวดเร็วนะครับโดยเฉพาะการยิงแอดในช่องทางต่างๆนะครับแต่บางรูปแบบอย่างที่แบงค์บอกไปแล้วก็คือพวก content SEO ทั้งหลายอย่างน้อยคือมันต้องรอ6 เดือนแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่แบบทำปุ๊บแล้วก็เว้นไปอะไรอย่างนี้ทันแล้วก็รวมถึงการทำเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะว่า time frame เป็นยังไงดังนั้นควรแจ้งลูกค้าในเรื่องของระยะเวลา time frame ระยะเวลาอะไรพวกนี้ก็คือเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเพราะว่า KPI เรื่องของเวลาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน KPI เหมือนกันใช้คำนี้เนาะต่อมา
ยังไม่หมดเนาะต่อมาก็คือข้อ5แหละข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของงบประมาณแล้วก็ทรัพยากรที่ลูกค้ามีนะครับในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยที่จะพูดถึงเรื่องของการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยนั่นคือเรื่องของงบประมาณและบัดเจ็ตเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการทำโฆษณาบัดเจ็ตเนี่ยคือเป็นหนึ่งในเรื่องของที่ต้องคุยกันอยู่แล้วคนที่ทำงานเอเจนซี่หลายคนนะที่อาจจะเคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยลูกค้าแบบการบรีฟที่แบบไม่มีงบบรีฟแบบล่องลอยมาก่อน คืออาจจะแบบบรีฟมาว่าอยากให้ทำนู่นนี่นั้นแต่ว่างบเนี่ยไม่มีหมายถึงว่างบที่คลุมเป็นอัมเบร่าคลุมมาตั้งแต่แรกมันก็โล่งๆแล้วรู้สึกว่าให้ทำตามไอเดียมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ว่าบรีฟแบบเนี้ยคือเป็นบรีฟที่ยังไม่มีไอเดียอะไรอันเนี้ยหลายคนที่ทำนะหลายคนทำอะไรเงี้ยเราจะแบบอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวรู้สึกแบบไม่ชอบการบรีฟแบบนี้ไม่ชอบเลยว่าเฮ้ยไม่มีงบให้ทำเลยคือเหมือนว่างบเนี่ยวางมาได้เลยครับคุณแบกนั่นนู่นนี่แต่ไม่ได้บอกเลขมาเลยว่ามีงบเท่าไหร่เรารู้สึกแบบว่าอันเนี้ยก็คือลูกค้าจะยังมีไอเดียไม่มากพอหรือว่าลองถามจริงๆปกติลงเงินโฆษณาลงกี่บาทก็พูดกันตรงๆเลยคุยกันเลยจะน้อยจะมากเราคุยกันได้แล้วก็ขอให้พูดกันตรงๆดีกว่าเฮ้ยเราวางไปแบบสมมติว่าแบบว่าถ้าเราวางเยอะไปเดี๋ยวก็จะหาว่าประชดจริงบางทีแบบวางหลักแสนจะมองว่าอุ้ยคุณแบงค์ดูวางเยอะไปหรือเปล่าก็มันต้องเสียเวลามาปรับแก้ถูกไหมถ้าคุณมีหลักหมื่นคุณก็บอกมาเลยว่าหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยครับก็แนะนำนะคือแล้วก็อย่างที่บอกไปโดยปกติถ้ามาประมาณเนี้ยคืออาจจะไม่ใช่ลูกค้าเราใช่นี้แล้วกันเราจะถามตรงๆว่ามีงบอยู่ที่เท่าไหร่ก็พูดกันตรงๆเลยเอาเรื่องของงบประมาณที่แท้จริงมาคุยกันเลยจะเห็นว่าดีไหมดีไม่ดียังไงแล้วก็ทำให้เรามีไอเดียในการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งแบบที่เขาเรียกอะไรพอมันถ้ามันไม่มีงบมันจะเป็นเรื่องที่ของความชัดเจนมันไม่มีใช่ปะเป็นเรื่องที่เสียเวลาทั้งเราแล้วก็ทางลูกค้าด้วยการว่าตีกลับไปกลับมาแก้กันอยู่นั่นแผนนี่ก็คือยังไม่ได้รันไม่ได้อะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเนาะแต่ถ้ามีงบชัดเจนปุ๊บมันก็จะแบบดีเลยโอเคเงินไม่เยอะมากเราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าวางบัดเจ็ตให้มันเหมาะเอาเครื่องมือเดียวไปเลยให้มันปังไปเลยเครื่องมือเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนาะแล้วก็เรื่องของทรัพยากรที่ลูกค้ามีด้วยเหมือนกันต้องถามนะคือนอกเหนือจากเรื่องของงบไปแล้วอย่างที่มันบอกเงินเนี่ยมันคือหนึ่งในทรัพยากรแต่ที่จะพูดถึงเนี่ยคือทรัพยากรเรื่องอื่นๆที่ลูกค้ามีเหมือนกันเช่นแบบว่าเฮ้ยเป็นไปได้หลายอย่างเรื่องของคนเรื่องของระบบที่รองรับเครื่องมือต่างๆหรือการประสานงานกับเราโดยตรงว่าใครจะเป็นคนที่คุยกับเราหรือไม่เจ้าของคุยเองไหมอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยก็ไปถือว่าเป็นทรัพยากรที่เช่นกันเหมือนกันเนาะอันนี้เราอาจจะยกตัวอย่างแล้วกันเช่นลูกค้าที่ต้องการทำโฆษณาที่เน้นพวกลีดเนาะหาคนเยอะๆอะไรเงี้ยให้เบอร์โทรติดต่อมาเป็นจำนวนมากแน่นอนว่าเราก็ถามว่าเฮ้ยมีคนที่ตอบแชทหรือยังจะให้ใครติดต่อเมื่อลูกค้าได้ลีดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ครับก็คือถ้าในตอนแรกลูกค้ายังไม่มีแอดมินที่ตอบชัดเจนอะไรเงี้ยลูกค้าจึงให้แบบเซลล์เป็นคนตอบแน่นอนว่าเซลล์เป็นคนตอบฝั่งทางเขาเรียกอะไรแน่นอนว่าช่วงแรกๆเนาะเมื่อลูกค้ามีคนทักเข้ามาเซลล์ก็ช่วยกันตอบได้เป็นเรื่องปกติเนาะแต่เมื่อลูกค้าก็เริ่มขายดีมากขึ้นมีลีดเยอะขึ้นลงเงินเยอะขึ้นอะไรพวกนี้เซลล์งานเขาก็เพิ่มขึ้นใช่ปะตามคนอาจจะเพิ่มแหละแต่ว่าอาจจะเพิ่มไม่ทันงานใช้คำนี้แล้วกันทำให้การตอบบางทีช้าไปบ้างเนาะล่าช้าก็มันมีผลกระทบแน่นอนว่าการจ้างแอดมินอะไรเงี้ยเพื่อมาตอบคำถามในเบื้องต้นแล้วเป็นคนที่คัดกรองลีดแล้วก็ส่งลีดเนี่ยให้เซลล์อะไรพวกเนี้ยจะเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอาจจะเป็นหนทางที่ดีกว่าก็ได้ต้องคุยกันอันนี้ต้องคุยกันเรามาสรุปแล้วเนาะคือการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอะไรพวกนี้ครับคือให้สำเร็จเนี่ยตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเนี่ยมันเตรียมตัวอะไรบ้างอย่างที่กล่าวไป5ข้อนะก็จะเห็นว่าเฮ้ยการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมันไม่ใช่เรื่องของการเลือกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเลือก TikTok IG บ้านฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หัวใจของการวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเป็นเรื่องของความเข้าใจธุรกิจของลูกค้าอย่างทะลุปุโป่งอย่างต่างหากเนาะเมื่อเรารู้ว่าธุรกิจของแต่ละลูกค้านะเป็นอย่างไรเนาะทำให้เราวางแผนดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งได้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกอะไรเข้ามาสู่แผนการตลาดของเราและไม่เลือกทำอะไรด้วยคือการที่เราเลือกมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งแต่การที่ไม่เลือกก็ถือว่าเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะศิลปะของการไม่เลือกเนาะเพื่อให้บัดเจ็ตที่เราใช้เนี่ย
มันมีความคุ้มค่าที่สุดเนาะอันนี้แอบขายของนิดนึงว่าสำหรับใครที่ต้องการให้แบงค์เนี่ยหรือ Digital Break Time เนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์ช่วยการวางแผน Digital Marketing แล้วก็ทำด้วยอะไรพวกนี้ครับให้ลึกถึงระดับ Business Model ก็ติดต่อได้นะ Line OA ของ @digitalbreaktime.com นะครับก็พิมพ์ภาษาอังกฤษติดกันได้เลยมีแอดด้วยแล้วหรือโทร 0613245949 ขายของทีนานๆจะขายทีโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ